70 บาทจะจุ่มได้จริงหรือว่าโม้ราคาจริงน่าจะ199แต่ไม่รู้กดยังไงถึงได้70 บาทไปลุ้นกันเลยเฮ้ยมันได้จริงๆนะทุกคน70 บาทไม่ได้ถ่ายตอนแกะเลยน้องคือกล่องจุ่มซามูเอลที่แดเป็นคอลเลกชันน้องแมวนี่เลยอยากได้น้องแมวดำแมว3 สีก็สวยแต่ที่อยากได้ที่สุดก็คือตาน้ำไปเลยโกทาดานี่คือแกะแล้วนะนี่โอ้โหมาเลยทุกคนน้องคือแมวสีอะไรวะแมวสีส้มหรอเป็นตากิ้งธรรมดานะแต่ก็น่ารักอยู่ให้อภัยเพราะว่าน้องมาในพารา70 บาทคุ้มมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่ากดยังไงถึงได้70 บาทนะใครได้70 บาทเหมือนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกนะกดติดตามไว้เลย